ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยผมและเมย์มีเวลาว่างประมาณ 4-5 วันเลยหาที่เที่ยวใกล้ๆที่ถูกและดีครับก็เลยลองหาตั๋วจากเชียงใหม่เนี่ยว่าไปไหนได้บ้างในราคาตั๋วที่ไม่แพงแล้วผมก็มาสะดุดตากับไฟล์เชียงใหม่ดานังผมทั้งสองคนจึงตัดสินใจไปเที่ยวกันที่เมืองดานังประเทศเวียดนามนะครับร้าน MOT นะครับหรือว่าร้านมอสเป็นร้านเหมือนเขาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะแต่ว่าอันเนี้ยคนมาต่อคิวซื้อไอชาดอกบัวเรียบเลยดูดิน้ำดอกบัวตรงนี้ครับคาเฟ่คนยอดนิยมผมออกมาตั้งแต่เช้าอ่ะต้องมีคนกินเต็มเลยSure you believe me, but if I mean to show, I will never let you go. No, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh, baby, you are something special, I'm sure. การมาเวียดนามของผมครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการพักผ่อนเล็กๆได้มาทำตัวเหมือนเด็กเล่นเครื่องเล่นที่บานาฮิลที่สนุกจริงๆครับหมู่บ้านฝรั่งเศสและสะพานมือก็สวยมากๆส่วนฮอยอันเมืองแห่งโคมไฟในยามค่ำคืนเนี่ยมันสวยมากจริงๆครับถึงคนจะเยอะมากก็ตามนะครับช่วงเช้าเนี่ยผมไม่คิดว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ยังสวยงามในแบบฉบับของมันเองนะสุดท้ายเมืองดานังแม้ตอนที่ผมไปจะเจอพายุแทบไม่ค่อยได้ไปไหนเลยแต่การได้ตะลุยกินอาหารทะเลเที่ยวคาเฟ่แถมกาแฟเวียดนามเนี่ยก็อร่อยมากแค่นี้ครบเกินความคาดหวังกับเวียดนามครั้งนี้มากๆแล้วล่ะครับ